วัสดีค่ะเปิ้ลนะคะแม่บ้านตุรกีค่ะวันนี้เปิ้ลมากับขนมปังฝรั่งเศสนะคะไส้มินินะคะวิธีทำไม่ยากเลยค่ะแต่ก่อนจะไปชมวิธีทำนะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะและถ้าอยากจะสนับสนุนการทำวิดีโอของเปิ้ลนะคะสามารถกดปุ่ม YouTube Thanks ได้นะคะเพื่อเป็นการสนับสนุนการทำวิดีโอค่ะเดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยค่ะใส่น้ำนะคะลงในอ่างผสมค่ะน้ำตาลทรายเกลือผสมให้เกลือและน้ำตาลทรายละลายดียีสต์ค่ะแป้งทำขนมปังแป้งสาลีอเนกประสงค์ผสมหรือนวดให้เข้ากันนะคะจนหมดผงแป้งค่ะใครมีเครื่องนวดแป้งนะคะสามารถใช้เครื่องนวดแป้งได้เลยนะคะใครไม่มีเครื่องนวดแป้งก็สามารถใช้มือในการผสมได้นะคะแป้งแฉะเล็กน้อยนะคะเมื่อนวดจนเริ่มหมดผงแป้งแล้วนะคะเนยค่ะหลังจากใส่เนยไปแล้วนะคะแป้งจะแฉะขึ้นเล็กน้อยนะคะเป็นเรื่องปกตินะคะนวดให้เนยซึมเข้าไปได้เลยนะคะจากนั้นนะคะนวดจนเนียนนะคะถ้านวดจนขึ้นฟิล์มได้ก็นวดจนขึ้นฟิล์มนะคะแป้งมีแฉะบ้างนะคะยังไม่ต้องเติมแป้งนะคะนวดไปก่อนนะคะถ้าแฉะมากจริงๆนะคะใช้วิธีฟาดไปด้วยนวดไปด้วยนะคะแป้งจะหายแฉะเร็วขึ้นค่ะนวดนะคะจนแป้งเขาเนียนเราก็ดูว่าล่อนออกจากโถแล้วนะคะนุ่มมือดีแล้วนะคะเดี๋ยวจะพอแล้วนะคะเราก็จะผักแป้งนะคะลวกแป้งให้เป็นก้อนนะคะหลังจากนั้นนะคะเราจะผักแป้งนะคะระยะเวลาผักแป้งนะคะอยู่ที่ประมาณ1 ชั่วโมงนะคะทั้งนี้ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้องของแต่ละบ้านด้วยนะคะอากาศร้อนอาจจะใช้เวลาไม่ถึง1 ชั่วโมงนะคะอากาศเย็นอาจจะใช้เวลามากกว่า1 ชั่วโมงนะคะดูให้แป้งขึ้นเป็นเท่าตัวใช้ได้ค่ะผักแป้งค่ะผักแป้งครบเวลาแล้วนะคะเราจะเอาออกมาแบ่งนะคะ8 ก้อนนะคะก้อนละ65 กรัมนะคะเตรียมถาดนะคะรองกระดาษอบหรือแผ่นรองอบไว้ให้เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราจะแบ่งแป้งครึ่งกลมแล้ววางเรียงบนถาดอบเลยนะคะ65 กรัมค่ะ8 ก้อนเมื่อแบ่งแป้งครบหมดแล้วนะคะให้กดไล่ลมให้ดีนะคะจากนั้นนะคะคลึงเป็นก้อนกลมค่ะนำไปวางเรียงบนถาดอบได้เลยค่ะตอนนี้ก็คลึงแป้งวางเรียงบนถาดอบเรียบร้อยแล้วนะคะทั้ง8 ก้อนนะคะจากนั้นนะคะพักให้แป้งขึ้นเป็นเท่าตัวนะคะระยะเวลาพักแป้งอยู่ที่ประมาณ40 นาทีนะคะทั้งนี้ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้องของแต่ละบ้านด้วยนะคะตอนนี้ก็พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะเตาอบก็วอร์มเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะก่อนอบนะคะเราจะใช้มีดคมๆนะคะกรีดด้านบนนะคะกรีดตรงกลางนะคะเมื่อกรีดเสร็จแล้วนะคะเราจะใช้เนยนะคะเสียบลงไปตรงกลางนะคะรอยที่เรากรีดนะคะ
จากนั้นนะคะนำเข้าเตาอบได้เลยค่ะถ้าต้องการสนับสนุนการทำวิดีโอของช่อง YouTube ของเรานะคะสามารถกดปุ่ม YouTube Thanks ได้นะคะเพื่อเป็นการสนับสนุนการทำวิดีโอค่ะขนมปังอบสุกออกมาแล้วนะคะสีสวยน่าทานมากๆค่ะเดี๋ยวเรารอให้เขาเย็นตัวสักเล็กน้อยนะคะแล้วเรามาดูเนื้อด้านในกันค่ะด้านนอกนะคะกรอบนะคะแล้วก็ด้านในนุ่มมากๆค่ะวิธีทำก็ไม่ยากเลยใช่ไหมคะยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะวันนี้เปิ้ลลาไปก่อนกับขนมปังฝรั่งเศสนะคะไซส์มินิค่ะสวัสดีค่ะ